วัสดีค่สวัสดีครัะบสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมไมเคิลปวีณเจตนาโกเมศนะครับเป็น Senior Associate ในกลุ่ม Healthcare and Life Sciences Industry Group ครับพรีมุทิตานนท์ค่ะเป็น Regulatory Affairs Manager ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Healthcare and Life Sciences ค่ะสวัสดีค่ะโมซิชาบุสลีค่ะเป็น Regulatory Affairs ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Healthcare Life Sciences ค่ะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซสชันของ Legal Tidbit เรานะครับที่จะมาพูดคุยในประเด็นที่น่าสนใจในเวลานี้นะครับก็คือเรื่องของ COVID-19 Antigen Self Test Kit นะครับขออนุญาตเรียกว่า Home Use Kit แล้วกันนะครับเพื่อความสั้นของการรีเฟอร์ถึงตัวสินค้าตัวนี้หรือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับครับก็จริงๆเราก็จะเห็นได้นะครับจากสถานการณ์ที่โควิดเนี่ยก็มีคนไปตรวจเยอะมากนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมอย.ถึงมีการพยายามช่วยเหลือในการออกประกาศตัวหนึ่งมาเพื่อที่จะทำให้การจดทะเบียนมันใช้ระยะเวลาน้อยลงค่ะจากประกาศที่คุณไมเคิลกล่าวถึงอะค่ะอย.ได้มีการยกเว้นชุดตรวจ ATK Antigen Test Kit เนี่ยค่ะจากเดิมที่ต้องยื่นขอใบอนุญาตผลิตภัณฑ์เป็นการยื่นขอประเมินเทคโนโลยีซึ่งอย.ก็จะประเมินโดยดูจากคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์นะคะอย่างเช่นเรื่องของความไวความจำเพาะของผลิตภัณฑ์ว่าเป็นไปตามมาตรฐานของอย.หรือเปล่าค่ะซึ่งอันนี้ก็คืออย.ก็จะมีออกมาเป็นข้อกำหนดใช่ไหมคะว่าการประเมินเทคโนโลยีต้องมีการเทสหัวข้อไหนบ้างใช่ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวถ้าสมมติเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยตัวเทสคิดเขาจะจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ต้องมีใบอนุญาตคือเป็นเครื่องมือแพทย์ที่มีความเสี่ยงสูงสุดแต่ในกรณีนี้เขายกเว้นให้ว่าไม่ต้องยื่นเอกสารครบทั้งหมดแต่ว่าจะต้องยื่นผลการประเมินเทคโนโลยีหรือว่าการทดสอบตัวเครื่องมือแพทย์ว่ามันมีประสิทธิภาพอะค่ะใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่พิมพ์ซึ่งการประเมินเทคโนโลยีนี้ก็จะใช้เวลาในการพิจารณาค่ะน้อยกว่าการยื่นขอใบอนุญาตผลิตภัณฑ์ค่อนข้างมากเลยค่ะทีนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการที่จะสามารถมีโปรดักต์ของตัวเองอะค่ะวางจำหน่ายในท้องตลาดได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะอีกอันหนึ่งผมว่าที่น่าสนใจครับคือนอกจากเรื่องของการถึงแม้ว่ามันทำให้ล่นระยะเวลาในการที่จะขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็หวังว่าจะออกขายได้รวดเร็วขึ้นเนี่ยผมสังเกตว่าตัวประกาศเนี่ยยังมีการกำหนดข้อที่จำกัดว่าห้ามขายให้ใครบ้างหรือขายได้เฉพาะแค่แก่บางสถานที่ค่ะคือประกาศณปัจจุบันเนี่ยกำหนดว่า antigen test kit เนี่ยเมื่อนำเข้าหรือเมื่อผลิตแล้วเนี่ยต้องขายให้กับหน่วยงานของรัฐโรงพยาบาลของรัฐหรือร้านขายยาเท่านั้นเนื่องจากว่าเป็นเครื่องมือแพทย์ที่มีความเสี่ยงสูงแปลว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่คนจะนำไปใช้แบบไม่ถูกต้องหรือว่านำไปใช้แล้วตีค่าผิดพลาดดังนั้นก็คือจะต้องได้รับคำแนะนำจากผู้ที่มีความชำนาญหรือว่าเภสัชกรนะคะในการใช้ก็เลยมีการจำกัดตรงนี้ค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามในเรื่องของการโฆษณาเนี่ยไม่ได้มีข้อยกเว้นนะคะก็คือว่าเครื่องมือแพทย์ทุกประเภทยังไงก็จะต้องขออนุญาตโฆษณาอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนอย่างเช่นสื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าสื่อออนไลน์ก็ต้องขออนุญาตทุกประเภทค่ะที่เป็นการโฆษณาต่อบุคคลทั่วไปค่ะใช่ค่ะพี่พิมพ์โดยปกติเนี่ยเราจะเห็นเราจะพบว่ามีโฆษณาเครื่องมือแพทย์นะคะที่ผ่านสื่อออนไลน์จำนวนมากเลยทั้งที่ขออนุญาตแล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตนะคะที่นี่ทางนี้จะขอยืนยันว่าเครื่องมือแพทย์ทุกชนิดนะคะอย.จะมีประกาศที่จะต้องทำตามข้อกำหนดแล้วก็ต้องยื่นตัวข้อความที่จะใช้ในการโฆษณาค่ะเพื่อให้เจ้าหน้าที่พิจารณาก่อนที่จะทำการโฆษณาทุกครั้งค่ะหรือถ้าเป็นสื่อทางออนไลน์หรือว่าสื่อวิทยุโทรทัศน์พวกนี้ค่ะก็ต้องส่งเป็นคลิปหรือว่าเป็นสตอรี่บอร์ดให้อย.พิจารณาค่ะครับเพราะฉะนั้นคือต่อให้เรามีประกาศตัวนี้แล้วนะครับก็อยากจะเน้นย้ำว่าประกาศตัวนี้เนี่ยช่วยเหลือในการที่ทำให้การขึ้นทะเบียนอาจจะรวดเร็วขึ้นนะครับการขออนุญาตต่างๆแต่ในการที่เราจะนำผลิตภัณฑ์นี้ออกมาขายไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาทางสื่อไหนก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นการโฆษณาออนไลน์เนี่ยก็ต้องอย่าลืมว่ากฎพวกนี้ก็ยังคงต้องใช้บังคับอยู่นะครับไม่ได้มีข้อยกเว้นเรื่องของการโฆษณาครับวันนี้ก็ขอจบการให้ข้อมูลในเรื่องของ legal tidbit ของเราไปแค่นี้ก่อนนะครับหวังว่าโอกาสหน้าจะได้มีโอกาสมานำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจอีกครั้งหน้าขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะ